การคมนาคมและการขนส่งทางน้ำมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาและส่งเสริมสนับสนุนด้านเศรษฐกิจการค้าของประเทศการท่าเรือแห่งประเทศไทยหน่วยงานหลักด้านการขนส่งทางน้ำของไทยที่มุ่งพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารจัดการและการบริการควบคู่กับการร่วมดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมสร้างความเจริญก้าวหน้าแก่สังคมองค์กรและประเทศชาติพร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนการท่าเรือแห่งประเทศไทยศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่อาเซียน